สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะตาก็จะมารีวิวนิยายวายเรื่อง One Night Only คืนนี้ตลอดไปของนักเขียนพัฟฟี่นุชชี่นะคะนิยายเรื่องนี้เป็นซีรีส์ในจักรวาลเดียวกันกับเรื่องสมรสลวงรักนะคะคือไม่จำเป็นต้องอ่านสมรสลวงรักก่อนนะคะแต่ว่าถ้าอ่านมาแล้วก็จะรู้สึกแบบครบอรรถรสอย่างนี้แต่ว่าถ้าจะมาอ่านเรื่องนี้เลยนะคะก็ได้เหมือนกันโดยเรื่องนี้นะคะ NC ก็จะแบบแซ่บมากนะคะแล้วก็สนุกอ่ะคือตักอ่านแป๊บเดียวจบเลยนะคะยังไงใครสนใจก็ติดตามฟังเรื่องคร่าวๆดังนี้นายเอกของเรานะคะชื่อว่าราเชนก็เป็นผู้บริหารบริษัทหนึ่งนะคะส่วนพระเอกของเราเนี่ยก็ชื่อว่าธินกรก็คือเป็นผู้บริหารบริษัทซึ่งแบบใหญ่แล้วก็มีอำนาจมากนะคะทีนี้ในอดีตคนทั้งคู่แบบมีเรื่องทำให้แบบไม่ถูกใจกันแต่แล้ววันหนึ่งนะคะเรื่องมันก็เกิดขึ้นว่าอยู่ๆเนี่ยคือมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งราเชนแล้วก็ธินกรเนี่ยคือแบบต้องไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วหลังจากคืนนั้นนะคะพระเอกของเราก็คือติดใจนายเอกมากๆถึงขนาดนะคะไปขอนายเอกเนี่ยมีความสัมพันธ์แบบ friend with benefit ทั้งที่ปัจจุบันนะคะนายเอกก็คือทำงานอยู่ที่อังกฤษส่วนตัวธินกรเองก็ทำงานอยู่ที่ประเทศไทยโดยตอนแรกๆนะคะราเชนก็แบบไม่แน่ใจว่าควรจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับธินกรต่อไปไหมหรืออะไรนะคะแต่สุดท้ายก็คือตอบตกลงนะคะเพราะว่าก็คือในคืนนั้นรู้สึกว่า NC กับธินกรมันแซ่บมากทีนี้นะคะหลังจากที่ตกลงเป็น friend with benefit กันแล้วนะคะคือพระเอกก็คือบินไปหานายเอกบ่อยแบบบ่อยมากๆนะคะทั้งที่นายเอกเนี่ยอยู่อังกฤษนะคะแต่ทำตัวเหมือนแบบบ้านนายเอกอยู่หน้าปากซอยอะไรแบบเนี้ยคือราเชนหรือนายเอกของเรานะคะเป็นคนที่แบบคือสบายดังนั้นทุกครั้งที่ธินกรเนี่ยอยู่ด้วยนะคะธินกรก็คือรู้สึกแบบสบายใจและแน่นอนว่าพอใช้เวลาด้วยกันสักพักหนึ่งนะคะพระเอกของเราเนี่ยก็คือตกหลุมรักนายเอกนะคะโดยไม่รู้ตัวหลังจากมีความสัมพันธ์เรื่อยๆกันมาหลายเดือนนะคะคือพระเอกเนี่ยก็อยากจะให้นายเอกกลับมาทำงานที่ไทยนะคะเพราะว่าเฮ้ยธินกรก็คงจะไม่สามารถบินแบบไปที่อังกฤษได้ทุกเดือนอะไรแบบนี้ดังนั้นนะพระเอกก็เลยใช้อำนาจในมือนะคะแบบเหมือนอารมณ์ว่า create โปรเจกต์ขยายธุรกิจนะแล้วก็ดึงตัวนายเอกเนี่ยกลับมาทำโปรเจกต์นี้นะคะก็เลยเกิดธุรกิจระหว่างบ้านพระเอกกับบ้านนายเอกขึ้นซึ่งนายเอกนะคะก็ดีใจนะที่ตัวเองได้กลับเมืองไทยสักทีนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคนทั้งคู่ก็ยังมีความสัมพันธ์แบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นเวลาหลายเดือนอายุของธินกรนะคะก็คือแบบย่างเข้า40ที่บ้านก็คือแบบกังวลเนาะที่บ้านของพระเอกก็เลยไปหาคู่หมั่นที่แบบโปรไฟล์เหมาะสมมาให้ซึ่งมีวันหนึ่งเนี่ยธินกรก็คือต้องไปดูตัวคู่หมั่นและวันนั้นนะคะคือนายเอกของเราก็บังเอิญไปที่ร้านอาหารเดียวกันแล้วก็คือแบบได้ยินเรื่องคู่หมั่นของพระเอกด้วยถึงแม้ว่าในวันนั้นนะคะราเชนจะได้ยินเรื่องที่ธินกรกำลังจะมั่นนะแต่นายเอกของเราเนี่ยตัดสินใจที่จะไม่พูดถึงเรื่องงานมั่นของพระเอกเลยแม้ว่าในใจเนี่ยจะรู้แล้วว่าเขามีเวลาเหลือกับพระเอกไม่มากนะคะดังนั้นเนี่ยนายเอกก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากที่จะเก็บเกี่ยวเวลาที่เหลืออยู่อย่างมีความสุขนะคะก็เลยแบบตัดสินใจไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยแต่กลายเป็นว่านะคะคนที่รู้สึกผิดก็คือพระเอกคือพระเอกก็รู้สึกแปลกๆว่าเอ้ยทำไมต้องรู้สึกผิดด้วยนะทั้งที่จริงๆความสัมพันธ์กับราเชนมันเป็นแค่ความสัมพันธ์แบบชั่วคราวพระเอกก็คงไม่เป็นอะไรหรอกความรู้สึกผิดอันนี้มันอาจจะแบบเกิดขึ้นในขณะนั้นเท่านั้นอะไรแบบนี้หลายอาทิตย์ผ่านไปนะคะธินกรก็ตัดสินใจตอบตกลงกับทางบ้านว่าจะมั่นกับว่าที่คู่มั่นคนที่บ้านหามาให้พอข่าวเนี่ยมันออกไปอย่างเป็นทางการนะคือราเชนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบออฟฟิเชียลแล้วนะคือเขาควรที่จะต้องแบบถอยห่างออกมาได้แล้วดังนั้นเนี่ยคือนายเอกก็พยายามที่จะแบบปฏิเสธไม่ไปเจอพระเอกคือตอนแรกพระเอกก็คิดว่านายเอกอาจจะยุ่งเรื่องงานแต่หลังจากโดนปฏิเสธไป4 ครั้งติดนะคะก็คือรู้แล้วว่านายเอกเนี่ยคือเปลี่ยนไป
ในช่วงที่ราเชนนะคะคือถอยออกมาจากความสัมพันธ์กับทินกรนะคะช่วงนั้นแฟนเก่าของนายเอกก็คือมาขอความช่วยเหลือพอดีซึ่งราเชนก็คือแบบมีน้ำใจแล้วก็ให้การช่วยเหลือกับแฟนเก่านะคะในฐานะเพื่อนทีเนี้ยพระเอกก็คือไปสืบรู้มาว่าช่วงเวลาที่นายเอกปฏิเสธไม่เจอหน้าเขานายเอกเอาเวลานั้นไปช่วยเหลือแฟนเก่าธินกรก็คือรู้สึกแบบว่าไม่พอใจเป็นอย่างมากรู้สึกหึงหวงเป็นอย่างมากวันหนึ่งนะคะธินกรก็เลยแบบเหมือนแบบตามไปหานายเอกนะคะแล้วก็พูดจาไม่ดีด้วยคือพอทะเลาะกันเนี่ยราเชนก็เลยใช้โอกาสเนี้ยนะคะบอกยกเลิกความสัมพันธ์ Friend with Benefit กับพระเอกแบบจริงจังซึ่งธินกรนะคะก็คือแบบเป็นผู้บริหารระดับสูงนะคะรู้สึกศักดิ์ศรีมันค้ำคอไม่อยากที่จะแบบเป็นคนงอนะคะไม่อยากที่จะเป็นคนแบบยื้อความสัมพันธ์นะคะสุดท้ายก็เลยตอบตกลงนะคะที่จะแบบยกเลิกความสัมพันธ์กับราเชนแน่นอนว่าคนทั้งคู่ก็คือรู้สึกเจ็บปวดนะคะแต่แบบไม่แสดงออกในระหว่างที่นายเอกเนี่ยคือถอยห่างออกมาจากความสัมพันธ์กับธินกรนะคะนายเอกก็คือเนื้อหอมมากๆนะคะก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะซึ่งชื่อว่ากองทัพก็มาตามจีบนายเอกโดยกองทัพก็คือจริงๆเป็นเพื่อนเก่านะคะที่รู้จักกันตั้งแต่สมัยนายเอกเนี่ยอยู่ที่ออสเตรเลียหลังจากคืนที่จบความสัมพันธ์นะคะธินกรก็ไม่ได้ติดต่อกับราเชนอีกเลยนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งนะคะธินกรก็มาเจอนะคะราเชนที่ร้านอาหารมาเจอราเชนอยู่กับกองทัพนะคะคนที่กำลังตามจีบนายเอกวันนั้นนะคะคือพระเอกก็คือหึงนะคะแต่แบบไม่สามารถที่จะแบบแสดงอาการออกมาได้นะคะเพราะวันนั้นตัวเองดันพาว่าที่คู่มั่นไปกินข้าวร้านนั้นด้วยกันพอดีหลังจากวันนั้นนะคะพระเอกของเราก็คือรู้สึกหงุดหงิดมากนะคะรู้สึกหงุดหงิดที่ราเชนนะคะมีคนใหม่มาจีบแล้วนะคะรู้สึกหงุดหงิดที่ตัวเองนะคะถูกบอกเลิกความสัมพันธ์นะแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดที่ทำไมนายเอกถึงไม่พยายามแบบคือกลับมาง้อแล้วขอให้มีความสัมพันธ์เหมือนเดิมธินกรนะคะรู้สึกว่าเขาแบบเสียหน้านะคะแล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากเป็นคนแบบแพ้คือก็เลยตัดสินใจนะคะใช้อำนาจในมือใช้อำนาจทางธุรกิจเพราะว่าตัวเองเป็นผู้บริหารใหญ่มีอำนาจเยอะเอาอำนาจในมือเนี่ยไปบีบบริษัทของนายเอกแน่นอนว่าพอราเชนรู้เรื่องนี้เข้านะคะราเชนก็คือแบบทำใจไม่ได้นะคะรู้สึกโกรธพระเอกเป็นอย่างมากที่เอาเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวมาปนกันหลังจากโดนพระเอกเล่นงานเรื่องธุรกิจเข้าไปนะราเชนก็ตัดสินใจแบบลาพักร้อนยาวในช่วงที่ลาพักร้อนเนี่ยนายเอกก็คือปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ว่าเขาอยากที่จะจัดตั้งบริษัทใหม่โดยบริษัทเนี้ยจะแบบเหมือนไม่ได้ทำธุรกิจกับบริษัทพระเอกเพื่อที่ว่าในอนาคตจะได้ไม่ต้องเกิดเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันคือเหมือนเป็นลูกไก่ในกำมือของบริษัทของพระเอกหลังจากลาพักร้อนเสร็จสิ้นนะคะนายเอกของเราก็คือมาตั้งบริษัทใหม่โดยนายเอกก็คือไปชวนกองทัพนะคะเพื่อนผู้ชายที่พยายามมาจีบนายเอกนั่นแหละให้มาเป็นหุ้นส่วนแน่นอนว่าพอแบบตั้งบริษัทโดยการคนทั้งคู่ก็ต้องแบบใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นยิ่งทำให้สนิทสนมกันเข้าไปอีกธินกรนะคะก็คือมีการให้เลขาไปตามสืบว่านายเอกกำลังทำอะไรอยู่พอรู้ว่านายเอกได้ตั้งบริษัทใหม่แล้วมีกองทัพเนี่ยเป็นพาร์ทเนอร์นะคะก็คือรู้สึกเหมือนตัวเองเดินเกมผิดนะคะรู้สึกเหมือนว่าการที่เขาไปกดดันนายเอกทำให้นายเอกไปสนิทสนมกับกองทัพขึ้นไปอีกพระเอกก็เลยพยายามแบบเหมือนจะแก้เกมนะคะตัดสินใจแบบไม่บีบบังคับบริษัทของนายเอกอีกต่อไปนะคะแล้วก็คือไปบอกนายเอกว่าเขาตกลงที่จะทำสัญญาร่วมกับบริษัทนายเอกในลักษณะเดิมเหมือนที่เคยทำมานะคะคิดว่านายเอกจะพอใจปะคิดว่าราเชนจะพอใจปะคือราเชนเนี่ยคือไม่ประทับใจในการกระทำของธินกรเลยธินกรเนี่ยนะคะพยายามจะชวนนายเอกคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะนายเอกก็คือหงุดหงิดมากแล้วก็ไม่คุยด้วยตัดสายทิ้งไปเลยหลังจากโดนปฏิเสธไปวันนั้นนะคะธินกรก็แบบเริ่มหักโหมนะคะในการทำงานเหมือนพยายามจะแบบทำให้ตัวเองบีซี่เพื่อที่จะลืมเธออะไรประมาณนี้ธินกรเริ่มจะ
คิดทบทวนว่าเฮ้ยสรุปการตัดสินใจของเขาอะที่ว่าจะไปมั่นกับผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือเปล่าวันเปิดบริษัทใหม่ของนายเอกมาถึงนะคะธินกรก็คือมาร่วมงานด้วยนะคะเพราะว่าคือจริงๆอะแค่อยากจะเจอหน้าราเชนทีนี้ในงานนะคะคือพระเอกก็คือพยายามหาจังหวะเข้าไปคุยกับนายเอกนะคะแล้วก็คือบอกนายเอกไปว่าเขาอะไม่อยากที่จะจบความสัมพันธ์ Friend with Benefit กับราเชนแถมพระเอกนะคะธินกรพยายามเสนอว่าเขาจะแบบเหมือนขอเลื่อนงานมั่นออกไปเพื่อที่ว่าจะได้แบบมีความสัมพันธ์กับนายเอกต่อไปคือพอราเชนได้ฟังข้อเสนอของธินกรก็รู้สึกแบบปี๊ดแตกทุกคนคือมันให้อารมณ์คล้ายๆกับว่าเสนอให้เป็นชู้กันทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าตัวเองจะมั่นกับผู้หญิงอีกคนนึงคือนายเอกเนี่ยทำใจรับไม่ได้ราเชนนะคะก็คือยืนยันหนักแน่นว่าเขาจะไม่กลับเข้าไปมีความสัมพันธ์แบบนั้นกับธินกรอีกหลังจากโดนปฏิเสธมาแบบชัดๆท่งๆรอบนี้นะคะคือธินกรนี่ก็คือแบบเป๋ไปเลยนะคะแบบหลังจากวันนั้นนะคะพระเอกก็คือแบบกินเหล้าเมาแบบเละเทะไปเลยนะคะทำใจรับไม่ได้ที่นายเอกก็คือแบบปฏิเสธตัวเองหลังจากคืนที่โดนปฏิเสธมานะคะเป็นระยะเวลา1 เดือนนะคะธินกรทำงานเหมือนเครื่องจักรมากนะคะคือแบบเข้าเทคโอเวอร์หลายบริษัทนะคะแบบพนักงานก็คือต้องทำงานดึกๆดื่นๆเพื่อเซิร์ฟแบบผู้บริหารนะคือลูกพี่ลูกน้องเนี่ยรู้สึกแปลกๆว่าเฮ้ยเริ่มไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระเอกนะคะทำไมพระเอกถึงทำตัวแบบนี้สุดท้ายนะคะลูกพี่ลูกน้องคนนั้นก็คือแบบไปสืบจนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระเอกนะคะแล้วก็คือแบบได้คิดอุบายขึ้นมานะคะเพื่อทำให้พระเอกรู้ใจตัวเองและสุดท้ายนะคะก็คือแผนที่คิดมามันสำเร็จนะคะพระเอกก็คือยอมรับความรู้สึกที่ตัวเองมีต่อนายเอกหลังจากที่ธินกรรู้ใจตัวเองนะคะธินกรก็คือเดินหน้ารุกเต็มที่นะคะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ได้ราเชนกลับมาก็คือธินกรเนี่ยไปยกเลิกงานมั่นนะคะแล้วก็คือไปหานายเอกนะไปบอกว่าเขายกเลิกงานมั่นแล้วก็คือไปบอกความรู้สึกที่ตัวเองมีต่อนายเอกช่วงแรกๆนะคะนายเอกก็คือรู้สึกแบบเหมือนไม่เชื่อสิ่งที่พระเอกพูดนะแล้วก็ขอให้พระเอกเนี่ยคือพิสูจน์ว่าสิ่งที่ตัวเองพูดเป็นเรื่องจริงดังนั้นนะคะหลังจากจุดนี้ในนิยายก็จะเป็นช่วงที่พระเอกพยายามแบบพิสูจน์ตัวเองนะคะพิสูจน์ว่าเฮ้ยเขาแบบชอบนายเอกจริงๆก็จะมีฉากแบบหวานๆน่ารักมีแบบพานายเอกไปกินข้าวและก็จะมีหลายฉากที่พระเอกบอกความรู้สึกในใจนะคะตรงๆไปกับนายเอกซึ่งสุดท้ายแล้วนะคะก็จะมีวันหนึ่งที่นายเอกก็คือแบบใจอ่อนนะคะแล้วก็คือยอมรับความรู้สึกของตัวเองเช่นกันนะคะแล้วก็บอกรักพระเอกหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็คือจะพานายเอกนะคะไปแบบทำความรู้จักกับที่บ้านนะคะแล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขและนั่นนะคะก็คือสปอยทั้งเรื่องเลยนะคะของนิยายวายเรื่อง One Night Only คืนนี้ ... ตลอดไปเรื่องนี้สนุกมากนะคะคือถึงแม้ว่าพล็อตมันจะไม่ได้แบบใหม่อะไรแต่ว่าเขียนสนุกมากนะคะคืออ่านแล้วแบบเพลินสุดๆนะแบบอ่านแบบแวบเดียวจบนะคะเป็นนิยายที่แบบNC ก็แซ่บคือถ้าตอนนี้ใครอยากหานิยายอ่านก็คือต้องไปซื้อเรื่องนี้นะคะรู้สึกว่าแบบแนะนำเป็นอย่างมากตอนนี้นะคะตาก็กำลังรอตอนพิเศษอยู่นะคะก็คิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักนะคะคือนักเขียนน่าจะอัพตอนพิเศษให้เราได้อ่านกันยังไงนะคะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย